ตัวลงชั้นนี่กาแฟคะรบกวนขยับกล้องถอยให้หนูได้ไหมขยับไปด้านหลังเพราะว่ามันไม่เห็นกระทะนิดนึงนิดนึงนะด้วยกันนะโอเคไหมได้นะไปมาใหม่กันเจอกัน ขอบคุณจ้า นี่จะไปถ่ายเท่าไหร่ยัง 60 บาท10 บาท ว่าจะหาวันเร็วๆแล้วกันครับ น่ารักอ่ะ เอาว่าพาไปซื้อพร้อมกัน ไปสิคะ ต้องไม่เห็นเลยนะ เห็นไปแล้วยังจะกลัวเห็นว้าวว้าวเวลคัมเอวีวันนะคะเวลคัมcustomer run customer run รถเชียวโซวิวดิฟูนะวิวดิฟูฟอร์มรัสเซียโซวิวดิฟูคัสเตอร์นี่ว่าI like art แค่เต้นฮัลโหลรัสเซียคัสเตอร์ฟอร์มรัสเซียรัสเซีย ไลฟ์สตรีม รัสเซียรัสเซียรัสเซียเป็นตะวันแค่เป็นเบอร์แบบตัว จะมาเปิดกันสิก่อนอะไรไม่เอาเอาใหม่เบอร์โทร
คอ ไหนอ่ะ 092มันมีคอ092 092 84 84 9142 ใช่ค่ะ 384 9142 2นะ อินเทอร์เน็ตหมดนะคะ นี่ก็เป็นทุกคนนะ092 384 9142 จ้า โอเคไปแล้ว โอเคเดี๋ยวหนูโอนให้ ไม่ต้อง ไม่เอาไม่ต้องอะไร ไม่ต้องเนาะเบนโดเนาะ เดี๋ยวบอกนะ ไม่ต้องเนาะไทยเยอะนะใครไม่ฟังบอก ฟังไม่ออก มาราดอนคุยอยู่เนาะ เรื่องรู้แล้วเดี๋ยวรู้หมดเลยเด้อใครเพื่อนหนูใครพี่หนูรู้จริงๆด้วยเด้อไม่ทำอะไร ดูได้รู้มากเลย แพ้ไม่ละ จะเปลี่ยนก็ไม่ได้โวลิฟายไปแล้วเฟซบุ๊ก ไม่จริงใช่นะใช่นะหมด พี่ก็ไปอ่านกินของเขา อ่ะ ไปอ่านกินกล้องเขาอยู่นั่นแหละ รู้แหละว่าอยากได้นะ 6 3 แฮนเตอร์พอแครีบอรอเวลคัมจ้าแฮลโลจวนค่ะแฮลโลแพททีนะคะเวลคัมเวลคัม ชิ้นเท่าไหร่ครับ จ้าใน35จ้าใส่กล้วยราคาตามป้ายเลยค่ะพี่ ตอนนี้ไม่มีกาแฟเย็นขายเหรอ เซเว่นเลยค่ะ มีกาแฟเย็นไหมเหรอนี่ เซเว่นค่ะ